สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของเทพีลึกลับองค์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญไม่น้อยนะฮะอยู่ในเรื่องราวที่ตื่นเต้นหลายต่อหลายฉากในตำนานเทพเจ้ากรีกนะครับตามชื่อคลิปเลยเธอก็คือเทพีเฮคาเทเทพีแห่งเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์พูดผีและวิญญาณเป็นผู้เฝ้าทางสามแพร่งหรือประตูสู่แดนยมโลกอีกทั้งชาวโรมันยังรู้จักเธอในนามของเทพีแห่งดวงจันทร์ในคืนเดือนดับอีกด้วยบทบาทอาจจะดูคล้ายๆกับเซเลอร์พลูโตจากเรื่องเซรามูนที่เฝ้าประตูกันเวลาของปราสาทซิลเวอร์มิเลเนียมนะครับแล้วเธอก็ยังเต็มไปด้วยความรู้เกี่ยวกับพวกพืชพิษสมุนไพรต่างๆเพื่อนำมาปรุงยาสูตรพิเศษทางด้านเวทมนต์ตามที่ถนัดอีกด้วยซึ่งเธอก็เอาแต่ปรุงยาคิดค้นเวทมนต์ใหม่ๆอยู่ในกระท่อมในป่าลึกตลอดวันทั้งวันทำให้เธอมักจะไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครที่ไหนการกำเนิดของเธอเฮคาเทเธอเป็นลูกสาวของไททันเพอร์เซสไททันที่เป็นพวกเดียวกับซุสและช่วยออกรบกับโครนอสในศึกสงครามชิงแดนสวรรค์มารดาคือไททันแอสเทเรียเทพีแห่งดวงดาวเธอได้รับพลังที่อยู่เหนือขอบเขตของโลกมหาสมุทรหรือแม้แต่นรกภูมิเธอจึงไปไหนมาไหนก็ได้ตามที่ใจเธอปรารถนาแต่เธอชอบความเงียบสงบจึงมักจะอยู่บริเวณชายแดนของโลกมนุษย์ที่ติดต่อกับแดนยมโลกซึ่งเหมาะกับเธอที่จะใช้ทำพิธีทางเวทมนต์ต่างๆของเธอมากกว่าภาพที่ศิลปินโบราณมักจะวาดเพื่อสื่อถึงเธอก็คือรูปหญิงสาวผมยาวสีเงินในชุดสีดำยืนหน้าตาเคร่งขรึมเย็นชาไร้ความเป็นมิตรมือทั้งสองข้างถือคบเพลิงพร้อมกับสุนัขสีดำแล้วก็พังพรหนึ่งตัวบางทีก็เป็นภาพของเฮคาเทยืนอยู่ที่ทางสามแพร่งบ้างหรือยืนอยู่เฝ้าหน้าประตูทางเข้ายมโลกบ้างซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยดูลึกลับเหมือนแม่มดมากกว่าเป็นเทพซะอีกนะครับแต่ถ้าหากใครเนี่ยบูชาเธอด้วยความตั้งใจจริงแล้วเธอก็จะบันดาลเสกความมั่งคั่งแล้วก็ให้พรที่สมปรารถนาให้แก่ผู้ที่ขอนั้นได้เธอเนี่ยเป็นเทพธิดาที่มีพลังข้ามขีดจำกัดของทั้ง3โลกนะฮะดังนั้นใครที่คิดจะมาลองดีหรือมาหลอกลวงกับเธอแล้วก็จะได้รับการลงโทษที่รุนแรงมากๆโดยเธอเนี่ยจะใช้เหล่าพูดผีวิญญาณที่เป็นลูกสมุนของเธอนะครับไปดึงตัวลงมารับโทษทันถึงในแดนนรกได้เลยเรียกว่าโหดสุดๆอยู่เหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าจะมีไม่กี่ตำนานที่ปรากฏชื่อของเธอแต่ในทุกครั้งนั้นเธอก็จะได้รับบทบาทเป็นตัวเด่นหรือเป็นกุญแจสำคัญซะเกือบทุกครั้งในตำนานแรกที่มีการเอ่ยชื่อเทพีเฮคาเทก็คือตำนานสงครามศักดิ์สิทธิ์ระหว่างเทพและเผ่ายักษ์จากที่เรารู้ดีว่าสงครามสวรรค์นั้นมีมาแล้วถึง2 ครั้งและราชาปกครองสวรรค์ในปัจจุบันก็คือเทพในตระกูลโอริเปียนนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะสงบสุขสักทีเดียวเพราะว่าภายหลังไกอาเทพมารดาทั้งปวงเกิดความไม่พอใจอีกที่ซูสเนี่ยลงโทษเหล่าไททันซึ่งเป็นลูกๆของเธอที่แพ้สงครามอย่างรุนแรงบางส่วนก็นำไปขังไว้ในคุกนรกทาทารัสเธอจึงไปยุยงเผ่าพันธุ์ของยักษ์ซึ่งเกิดจากเลือดของอูรานอสตั้งแต่สงครามสวรรค์ครั้งแรกให้มาโค่นล้มซุสแล้วเธอก็จะให้ปกครองสวรรค์และก็โลกมนุษย์ต่อไปเผ่ายักษ์ก็หลงเชื่อไกอานะครับเพราะว่าใจหนึ่งเนี่ยอยากจะแก้แค้นด้วยเหมือนกันจึงพากันยกพวกไปถล่มเหล่าทวยเทพถึงเขาโอลิมปัสในตอนแรกมหาเทพซุสก็คิดว่าแค่เพียงเทพสวรรค์อย่างเดียวก็น่าจะพอเอาชนะได้แต่พวกยักษ์ยกขบวนกันมาเป็นล้านตนมากมายเกินจะสู้ไหวมหาเทพจึงได้ระดมไพร่พลเรียกทั้งจากแดนสวรรค์แดนมนุษย์และจากแดนยมโลกทั้งหมดให้มาช่วยกันรบด้วยนอกจากจำนวนที่มหาศาลแล้วพวกยักษ์นี่มันยังเก่งและก็ถึกเอามากๆอีกด้วยทางยมโลกเทพเฮดิสปกติก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วพอเกิดเหตุการณ์สงครามรอบที่3นี้ด้วยความที่ว่าตัวเองก็เป็นเทพในตระกูลเดียวกับโอลิมเปียนนี่หว่าจำใจไปช่วยก็ได้ก็เลยระดมเหล่าเทพทั้งยมโลกขึ้นไปช่วยรบในขบวนนี้ก็มีเทพีเฮคาเทเนี่ยตามเทพเฮดิสออกไปช่วยรบด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่านางจะไม่ใช่สายบู๊เหมือนเทพีอาเทนาหรือสายธนูแอบหลอยอย่างเทพีอาร์เทมิสแต่เฮคาเทนางก็เป็นเทพสายเวทคอยป่วนคอยสาธิตใส่พวกยักษ์ปล่อยวิญญาณร้ายให้ติดสกิลดีบัฟลดกำลังของพวกยักษ์เล็กยักษ์น้อยลงไปบ้างนะฮะเพราะว่านางเนี่ยมีคาถาเวทมนต์นางก็สาบไปเรื่อยทีนี้พอมาถึงระดับรองบอสยักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อว่าไคลทิอุสซึ่งยักษ์ตนนี้นะฮะมันมีพลังสะท้อนเวทเป็นพาสซีฟสกิลติดตัวเวทมนต์คาถาและพิษต่างๆหรือดีบัฟอะไรเนี่ยก็ทำอะไรมันไม่ได้นะฮะเหล่าเทพสายแท้งทั้งหลายจึงจำเป็นต้องออกแรงลงไปช่วยกันนวดทุบๆกับมันแบบ10 ต่อ 1ก็ยังเอามันไม่ลงนะฮะแล้วในสภาวะชุลมุนที่เทพของยมโลกกำลังมาลุมมาตุ้มชงเชงสู้กับมันอยู่นั่นเอง
เทพีเฮคาเทที่เฝ้ามองอยู่บนหน้าผาก็พลันนึกได้ว่าลองใช้ไฟจากยมโลกเผามาดูสักหน่อยก็ดีนะเพราะว่าไฟของยมโลกนั้นน่ะทำยังไงมันก็ไม่ดับนะฮะแล้วเธอก็เป็นเพียงคนเดียวที่ถือไฟนั้นอยู่พอดีเธอจึงเคลื่องคบเพลิงที่มีพลังไฟจากนรกเข้าไปโดนที่ใบหน้าของเจ้ายักษ์ไคทีอุสอย่างเต็มๆทำให้ไฟนรกนั้นลุกท่วมตัวมันอย่างรุนแรงมันจึงรีบล้มลงเอาตัวเนี่ยกลิ้งลงบนพื้นดินกลิ้งไปกลิ้งมาพยายามดับไฟนะมันก็ร้องโอดครวญอย่างทุรนทุรายโอ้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 ยแต่ก็ไร้ผลนะครับในที่สุดมันก็กลายเป็นยักษ์ย่างถูกเผานอนตุยหรือเพียงกองขี้เถ้าก็เอาชนะมาได้สำเร็จด้วยเหตุนี้นะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนปิดจ็อบเจ้ายักษ์ไคทีอุสได้นะครับทั้งที่เทพองค์อื่นเนี่ยสู้อย่างเอาเป็นเอาตายมาแพ้แค่คบไฟอันเดียวโธ่เอ้ยนอกจากเรื่องราวสงครามยักษ์ในครั้งนี้แล้วเธอยังได้ปรากฏในเรื่องราวของเทพีดีมิเทอร์อีกด้วยดังเรื่องราวต่อไปนี้นะครับวันหนึ่งบนสวรรค์โอลิมปัสในวงสนทนาของราชินีเฮราและเทพีอโฟรไดต์ก็เมาส์กันไปเรื่อยๆตามประสาผู้หญิงนะฮะเอาอีกแล้วนะครับคู่นี้เจอกันเมาส์ทีไรเนี่ยความวุ่นวายบังเกิดตลอดเลยพวกนางก็คุยกันจนมาถึงเรื่องราวประเด็นของราชินีแห่งยมโลกที่ยังว่างอยู่นะฮะเพราะว่าเทพเฮดิสเนี่ยไม่มีโอกาสจะได้หาคู่ครองแล้วก็คงไม่มีหญิงสาวคนไหนปรารถนาจะลงไปอยู่ในนรกเป็นแน่ทั้งแดนสวรรค์และท้องทะเลต่างก็มีราชินีกันหมดแล้วคงเหลือแต่เพียงแดนยมโลกเท่านั้นซึ่งยังไม่มีราชินีถ้าอยากให้เทพเฮดิสราชาแห่งยมโลกมีคู่ครองจะได้มีเวลาแห่งความสุขเหมือนกับซูสหรือโพไซดอนบ้างจะทำอย่างไรกันดีนะอโฟรไดต์ช่วยกันคิดหน่อยสิแหมเกริ่นมาแบบนี้ก็เข้าทางเทพีอโฟรไดต์สิครับพระนางยิ้มมุมปากเล็กน้อยอย่างมีดัชนัยถ้าเรื่องนั้นล่ะก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเทพแห่งความรักอย่างหม่อมฉันเถิดเพคะโปรดวางพระทัยได้เลยรับรองมีเรื่องสนุกให้พระองค์ดูแน่นอนเพคะพระนางเฮรายกมือทาบอกอุทานอุตะเอาอีกแล้วเหรอเทพีอโฟรไดต์ก็ลงไปทำตามแผนที่เธอคิดเธอได้สั่งให้อีรอสหรือคิวปิดไปคอยซุ่มดักยิงเทพเฮดิสแล้วเรื่องราวก็เป็นไปตามแผนของเธอนะครับเมื่อเทพแห่งยมโลกขี่รถม้าสีดำพุ่งทะยานขึ้นมาจากพื้นดินกามเทพน้อยคิวปิดก็ยิงสอนรักปักอกเข้าไปยังเฮดิสอย่างจังทำให้เขาตกหลุมรักหญิงสาวคนแรกที่เขาพบซึ่งก็คือเพอร์ซิโฟเนซึ่งเธอเนี่ยเดินออกมาเก็บดอกไม้นาซิสซัสที่เทพีอโฟรไดต์เป็นคนโปรยหลอกล่อให้เธอออกมานั่นเองจากนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเทพเฮดิสเนี่ยก็ได้อุ้มเทพธิดาเพอร์ซิโฟเนกลับลงมายังยมโลกซึ่งก็ทำให้มารดาเทพีดิมิเทอร์เสียอกเสียใจร้องไห้คร่ำครวญจนแทบเป็นบ้านางเดินตามหาทั้งวันทั้งคืนเจอใครก็ถามว่าเห็นลูกฉันไหมเห็นลูกฉันไหมเธอเห็นเทพธิดาเพอร์ซิโฟเนเห็นลูกสาวฉันบ้างไหมนางก็ร้องเรียกถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนางก็เดินหาตลอดทั่วทั้งป่าตั้งแต่บ่ายยันมืดยันดึกดื่นเดินไปถามไปร้องไห้ไปก็ไม่มีเทพองค์ไหนหรือมนุษย์คนไหนพบหรือบอกข่าวคืบหน้าของเพอร์ซิโฟเนได้เลยเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงโทรศัพท์ถามตามตัวกันได้แล้วนะฮะหรือไม่ก็คือเช็คสัญญาณ GPS ตามตัวกันเลยทีเดียวแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีไงฮะเธอก็เลยต้องเดินตามหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาสุดที่ขอบแดนของโลกมนุษย์แล้วเห็นแสงไฟสว่างจากกระท่อมใหญ่หลังหนึ่งซึ่งอยู่กลางป่าที่มืดมิดเทพีดิมิเทอร์จึงเดินเข้าไปหาส่วนเฮคาเทเองมองเห็นจากภายนอกกระท่อมก็คล้ายๆว่าเอ๊ะมีคนถือคบเพลิงเดินร้องไห้กำลังเข้ามาหาก็เลยนึกว่าคงเป็นคนบ้าหลงทางอยู่กลางป่าถึงได้เดินร้องไห้มาทางนี้เธอก็เลยเดินถือคบไฟออกไปรอพบจากนั้นก็เลยชวนมานั่งจิบน้ำชาพูดคุยให้สงบสติอารมณ์คลายความเศร้าก่อนพอคุยไปคุยมาอ้าวผู้หญิงที่คิดว่าบ้าที่แท้แล้วก็คือเทพีดิมิเทอร์เองนี่ว่าแล้วเทพีดิมิเทอร์ก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งน้ำตาเนี่ยลูกสาวฉันเฟอร์เซฟเน่ลูกรักถูกใครก็ไม่รู้อุ้มหายตัวไปฉันก็เดินตามหามาหลายวันแล้วยังไม่เจอเลยถามใครก็ไม่มีใครบอกข่าวได้สักคนไม่รู้จะถามใครแล้วพอเฮคาเทได้ฟังนางเล่าทั้งน้ำตาขนาดนี้ก็บังเกิดความสงสารอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นฉันช่วยเธอเองนางก็เลยทำพิธีเปิดตำราแม่มดนะฮะแล้วก็ร่ายเวทมนต์คาถาหน้ากองไฟตามพลังของเธอจากนั้นภาพเหตุการณ์ในอดีตก็ค่อยๆปรากฏขึ้นให้เห็นทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบมาครบทั้งแสงสีเสียงชัดเจนนะฮะแล้วพอนางเห็นภาพทั้งหมดแล้วเอ้าตายแล้วว่ะนั่นน่ะบิ๊กบอสแห่งยมโลกเทพเฮดิส
เป็นคนลักพาตัวลูกสาวเธอไปนะเนี่ยพอเห็นชัดขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่เทพีดิมิเทอร์ก็รีบบึงขึ้นไปบนสวรรค์โอลิมปัสทันทีไปฟ้องมหาเทพซูสนะฮะว่าให้ช่วยออกหน้าเนี่ยทวงลูกสาวคืนจากเฮดิสให้หน่อยส่วนเทพีเฮกาเทนะครับเธอก็ไม่ได้อยู่เฉยนะฮะเธอก็ลงไปยมโลกไปแอบซุ่มหาโอกาสที่ตอนเฮดิสเผลอทิ้งให้เทพธิดาเพอร์ซิโฟเน่เนี่ยอยู่เพียงลำพังแล้วเธอก็พากันหลบหนีขึ้นมาบนโลกนะฮะโดยใช้คบเพลิงของเธอเนี่ยค่อยๆส่องนำทางจากยมโลกจูงมือกันเดินกลับขึ้นมาหาเทพีดิมิเทอร์ได้จนสำเร็จทั้งสองแม่ลูกจึงซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเทพีเฮกาเทเป็นอย่างมากและในตอนจบของเรื่องนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพอร์ซิโฟเน่ก็ได้กลายเป็นราชินีแห่งแดนยมโลกอย่างถูกต้องตามตำนานกรีกเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในยมโลกครึ่งปีและอีกครึ่งปีเนี่ยมาอยู่บนโลกมนุษย์แต่จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เทพีเฮกาเทกลายมาเป็นเพื่อนและเป็นผู้ดูแลของเพอร์ซิโฟเน่ในยามที่เธอต้องมาอยู่ในยมโลกนะครับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่พบได้บ่อยจำนวน2ชนิดนะครับตัวแรกก็คือสุนัขสีดำเพศเมียตามตำนานเล่าว่ามันก็คือราชินีเฮคิวบาแห่งเมืองทรอยที่ล่มสลายที่เจ้าชายวีรบุรุษโอดิสซิอุสได้จับมาเป็นเฉลยแล้วก็พากลับมาขังไว้ที่เมืองโทรจันซึ่งเป็นเมืองของโอดิสซิอุสนะครับแต่ต่อมานางเนี่ยได้พยายามหลบหนีเพราะว่ามีคนร้ายพยายามจะฆ่านางจนหลงทางเข้าไปในป่าลึกลับแล้วก็ไปพบกับเฮคาเทเข้าโดยบังเอิญนางก็ให้ความช่วยเหลือโดยใช้เวทมนต์เปลี่ยนร่างของราชินีเฮคิวบาให้กลายเป็นหมาสีดำรอดพ้นจากการถูกตามล่าสังหารได้สำเร็จจากนั้นก็ได้กลายมาเป็นสัตว์ประจำตัวของเทพีเฮคาเทนะครับนอกจากสุนัขสีดำแล้วยังมีสัตว์ประจำตัวอีกหนึ่งอย่างก็คือพังพรเดิมนั้นก็เป็นนางไม้ที่ชื่อว่ากาลิทิอัสซึ่งนางเป็นหมอตำแยนะฮะมาช่วยทำคลอดให้แก่เจ้าหญิงอาร์เมเน่เมียน้อยของซูสอีกคนนึงต่อมานางก็เป็นมารดาของเฮอร์คิวลิสนะครับแต่ว่าตอนนี้นางกำลังตั้งท้องแก่ใกล้คลอดอยู่เบื้องหลังของนางไม้กาลินทิอัสนี้ก็ไม่ได้ขาวใส่ซื่อมือสะอาดนะครับเพราะว่ามีเทพีเฮราเนี่ยคอยควบคุมวงการชักใยอยู่เบื้องหลังและนางเนี่ยก็เป็นคนส่งมาเองเพื่อที่จะให้นางไม้กาลินทิอัสเนี่ยช่วยทำคลอดให้แต่จริงๆแล้วราชินีเฮราเนี่ยนะฮะไม่ชอบเมียน้อยของซูสคนนี้นะครับหรือคนไหนๆก็ตามนะก็ไม่ชอบทั้งหมดแหละจึงกำชับหนักหนาให้นางไม้กาลินทิอัสเนี่ยจัดการเจ้าหญิงอาร์เมเน่เนี่ยให้ดูเหมือนว่าตายคลอดซะเลยคิดจะกำจัดทีเดียวทั้งแม่ทั้งลูกเลยโอ้ยแผนการมันโหดร้ายมากครับท่านผู้ฟังทีนี้พอนางไม้กาลินทิอัสเนี่ยมาอยู่ดูแลแม่ของเฮอร์คิวลิสซึ่งตอนนี้ท้องแก่ยังไม่ครบกำหนดคลอดนะฮะพอนานวันเข้าเนี่ยนางก็เกิดความสงสารเห็นอกเห็นใจนางทำไม่ลงครับนางก็เลยช่วยทำคลอดออกมาได้ตามปกติทีนี้พอราชินีเฮรารู้ว่าคลอดปลอดภัยดีทั้งแม่ทั้งลูกก็รู้แล้วว่าต้องโดนทรยศแน่เลยนางก็เลยสาปอีกแล้วนางไม้กาลินทิอัสเนี่ยให้เป็นพังพรสีดำซะเลยเท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังส่งเหยี่ยว2ตัวเนี่ยตามไปล่าฆ่าเธอให้ตายนางไม้พังพรก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้าป่าหลบหนีเอาชีวิตรอดหาใครช่วยก็ไม่มีนะฮะจนในที่สุดก็ไปเจอใครเขาล่ะเจอเทพีเฮกาเทอีกแล้วนางก็จึงช่วยพังพรที่กำลังจะโดนเหยี่ยวทั้ง2ตัวโฉบนั้นเนี่ยในวินาทีสุดท้ายโดยนางเนี่ยเคลื่องคบเพลิงเข้าใส่เจ้าเหยี่ยว2ตัวนั้นไฟนรกก็แผดเผาจนเหยี่ยว2ตัวนั้นตายในที่สุดนะฮะก็เป็นอันเซฟชีวิตพังพรน้อยๆผู้น่าสงสารได้ทันเวลาพอดีเลยแล้วพังพรก็กลายมาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเธออีก1ตัวนะครับด้วยพลังของเธอที่เป็นผู้เฝ้าประตูแห่งยมโลกเธอจึงสามารถเข้าออกยมโลกได้เหมือนมีประตูวิเศษของโดเรมอนเลยนะฮะจะเข้าออกตอนไหนก็ได้สบายมากเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งราตรีด้วยเพราะว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็มักจะไปในเวลายามค่ำคืนพร้อมกับสัตว์เลี้ยงของเธอเสมอหนึ่งในเวทมนต์ที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ Mystic Kinesis หรือที่เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุด้วยพลังนี้เฮคาเทสามารถปรับเปลี่ยนและจัดการเวทมนต์ทุกอย่างได้ตามใจนึกตัวอย่างเช่นเธอสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรอบๆตัวเธอจะให้ร้อนหรือจะให้เย็นอย่างไงก็ได้ตามที่ใจเธอปรารถนาหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสัตว์ให้เป็นร่างของมนุษย์หรือในทางกลับกันจะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ก็ได้เช่นกันตามตำนานเธอยังสามารถสร้างสัตว์ประหลาดโดยใช้ศาสตร์มืดพูดผีและที่สำคัญเธอยังสามารถใช้คาถาที่จัดการความฝันของตัวเองไม่ต้องการได้อีกด้วยเรียกว่าควบคุมความฝันได้ด้วยตัวเองนะฮะเป็นพลังที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวคนที่นอนฝันร้ายบ่อยๆถ้าหากว่าได้เรียนรู้วิชานี้จากเธอก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ
ในบางตำนานกล่าวไว้ว่าเทพีเฮคาเทมีลูกสาวหนึ่งคนกับเทพเฮลิออสซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ในยุคก่อนเทพอพอลโลลูกสาวของเธอมีชื่อว่าเซอร์ซีหรือในบางตำนานจะออกเสียงว่าเคอร์เก้นะครับซึ่งนางเซอร์ซีเนี่ยก็เป็นแม่มดที่ได้รับการอบรมสั่งสอนด้านการปรุงยาพิษพืชสมุนไพรวิเศษต่างๆมากมายชื่อของเซอร์ซีนี้ไปปรากฏอยู่ในเรื่องราวการผจญภัยของวีรบุรุษเจ้าชายโอดิซิอุสแล้วเธอก็มีลูกสาวกันกับเจ้าชายโอดิซิอุสด้วยโดยชื่อว่าเจ้าหญิงมีเดียนะครับซึ่งเจ้าหญิงมีเดียเนี่ยก็ได้รับการสืบทอดพลังเวทมนต์แล้วก็ตำราแม่มดมาจากเซอร์ซีอีกทอดหนึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้นะครับยาวเป็นมหากาพย์แล้วก็สนุกสนานบันเทิงมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับวิชาที่สืบทอดต่อจากแม่มดเซอร์ซีเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นต้นตำรับของแม่มดในยุคปัจจุบันเลยก็เป็นไปได้นะครับเรื่องราวและก็รายละเอียดของเทพีเฮคาเทนั้นนะครับยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกพอสมควรนะครับแต่ว่าขอเก็บไว้เล่าในคลิปต่อๆไปบ้างนะครับและตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการให้กำลังใจนอกจากการกดติดตามกด Subscribe แล้วนะก็ยังสามารถกดสมัครสมาชิกของช่องได้แล้วนะครับเพื่อพบกับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเช่นในการรู้เรื่องย่อล่วงหน้าหรือว่าการมีส่วนร่วมในสร้างสรรค์เรื่องราวของเทพเจ้ากรีกตามจินตนาการและท้ายคลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ